กับเลิฟเบิร์ด EP 2นะครับจากหลังจาก EP ที่แล้วเราได้แนะนำสมาชิกใหม่เราไปหนึ่งตัวก็คือน้องไข่ตุ๋นตัวนี้นะครับอตอนนี้น้องโตขึ้นมากแล้วก็เหมือนจะเหงาเราก็เลยเดี๋ยวเราจะมีอินเสิร์ตภาพให้ดูตอนที่รับน้องมาใหม่ๆนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนน้องจะเหงาเราก็เลยอยากหาเพื่อนให้น้องใหม่อีกสักตัวหนึ่งก็เหมือนเดิมแล้วครับก็ได้ไปเสิร์ชหาเอาตามเพจคนรักนกต่างๆนะครับก็ได้ไปเจอมาตัวหนึ่งเราก็ไปรับเดินทางไปรับกันเองเลยครับไกลมากเลยนะครับถึงปากช่องเลยก็ตอนนี้ก็นี่ครับจะได้ยินเสียงน้องเขาร้องอยู่นี่คือสมาชิกใหม่ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำให้รู้จักกับสมาชิกใหม่ของเราเลยนะครับนี่นะครับน้องไข่เจียวนะครับสมาชิกใหม่ก็คอกระเทลเหมือนเดิมนะครับแต่ตัวนี้จะออกเป็นสีเหลืองนิดนึงก็แต่ดูน้องก็ยังแข็งแรงดีรับน้องมาได้สักจะอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้เอามาอยู่รวมกันนะครับเพราะว่าช่วงที่รับน้องมาเนี่ยน้องไข่ตุ๋นเขาเหมือนจะซึมนิดนึงกลัวจะไม่สบายกลัวจะมีโรคติดกันก็เลยแยกกันอยู่ก็ยังไม่ได้เอามารวมกันเลยก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าเพราะว่าดูไซส์ตอนนี้ก็ดูต่างกันเยอะตัวหนึ่งขนเริ่มคุมแล้วอีกตัวนึงยังเป็นขนหนามอยู่เลยแต่คิดว่าถ้าเอาไว้คงอยู่ด้วยกันได้นะครับนี่ก็แข็งแรงมีน้องไข่เจียวก็ไปรับมาตอนนี้ก็เอามาอยู่รวมกันอยากให้มาเป็นเพื่อนกันก็ยังไม่ทราบเพศเหมือนเดิมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพศอะไรนะครับเพราะเรายังไม่ได้ตรวจก็รับมาก่อนเอามาเป็นเพื่อนกันแต่ดูไซส์ครับก็ต่างกันนิดหน่อยก็ดูตอนนี้ก็แต่น้องไข่ตุ๋นก็ยังไม่บินนะครับเพิ่งจะเริ่มมาเดี๋ยวลองดูดิครับว่าเอามาอยู่ใกล้กันจะอยู่ได้ไหมเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็ไม่รู้จะกัดกันหรือเปล่าหรือว่าตอนนี้น้องหิวพอดีตอนอัดคลิปนี้ยังไม่ได้ป้อนข้าวน้องนะครับก็เลยจะมีอาการอย่างนี้นิดหน่อยนี่ก็เพิ่งไปรับมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้เอาอยู่รวมกันนี่นะครับน้องไข่เจียวครับดูไข่เจียวน้องไข่เจียวน้องไข่ตุ๋นก็ยังไม่ทราบเพศยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากกด Subscribe ฝากติดตามนะครับใครมีข้อแนะนำการเลี้ยงยังไงก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันให้ดูบ่อยๆนะครับว่าน้องสองตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างจะมีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันเรื่อยๆนะครับก็เลิฟเบิร์ดจะมาอัปเดตให้น้องชมกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็ EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ